วัสดีค่ะสวัสดีกับเพจเบาๆเบาหวานนะคะวันนี้นะหมอมนก็จะเอาเรื่องของปากกาลดน้ำหนักนะคะในกลุ่ม GLP-1 มาเล่าให้ฟังว่ามีความเข้าใจผิดอะไรบ้างนะคะมาเล่าให้ฟังนะจริงๆนะเพื่อนๆยากลุ่มนี้เป็นยาที่ฮอตฮิตมากในช่วงประมาณ 5-6 ปีนี้นะคะมียาหลายๆตัวนะคะในกลุ่ม GLP-1 เนี่ยออกมาเยอะมากแล้วก็ได้ผลดีมากๆในการควบคุมเบาหวานนะตอนแรกมันเป็นยาเบาหวานก่อนนะคะในการช่วยลดเบาหวานซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะเพื่อนๆว่าเบาหวานมันทำให้เกิดโรคมากมายแต่ทีนี้ก็พบว่ายาเนี่ยเขามีกลไกในการลดความอยากอาหารในการทำให้มีน้ำหนักลดไปด้วยนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ในการลดน้ำหนักดีมากๆเลยก็เลยถูกอนุมัตินะคะในเคสที่มีน้ำหนักเกินแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะๆนะคะก็นำมาใช้ในการลดน้ำหนักด้วยทีนี้ในการใช้ในคลินิกนะก็จะมีปัญหาเพื่อนๆมาถามมามนว่ามันมีคำถามแปลกๆหรือคำถามที่คิดว่าเพื่อนๆยังอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ยังกังวลใจอยู่นะคะในการใช้ยากลุ่มนี้ว่ามันมีอะไรบ้างอันแรกเลยนะคะความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยนะคะก็คือเพื่อนๆบอกว่ายากลุ่มนี้เป็นยาเผาผลาญไขมันนะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่หมอเห็นตามโฆษณาซึ่งหมอก็ไม่รู้ว่าออกไปได้ยังไงนะคะก็มีอินฟลูท่านอื่นๆนะคะเหมือนรีวิวยากลุ่มนี้แหละแล้วก็บอกว่าช่วยเผาผลาญลดน้ำหนักจริงๆกลไกของยาไม่ได้ออกเรื่องการเผาผลาญนะเพื่อนๆกลไกของยากลุ่ม GLP-1 เวลาปักเข้าไปนะคะมันจะไปออกฤทธิ์หลายตำแหน่งนะคะโดยเฉพาะที่สมองกับที่ทางเดินอาหารนะเพื่อนๆยากลุ่มนี้จะไปลดฟู้ดนอยส์ลดความอยากนะคะมันจะมีผลกับสมองค่อนข้างเยอะนะคะลดเคมีในสมองทำให้ความรู้สึกอยากอาหารหรือฟู้ดนอยส์หายไปฟู้ดนอยส์ได้แก่อะไรคือเป็นความแบบอยากกินของบางอย่างที่เราชอบอย่างแบบหมอมนนะก็จะแบบอยากกินเค้กอยากกินขนมอะไรเงี้ยอยากกินน้ำหวานจะเป็นความอยากเหล่านี้และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือออกฤทธิ์ที่ทางเดินอาหารทำให้อาหารย่อยช้าทำให้เรารู้สึกกินแล้วมันอิ่มมันอืดมันไม่อยากจะกินเพิ่มกินจานนึงเนี่ยกินไม่หมดกินไม่ไหวนะคะทำให้เรากินได้น้อยลงโดยอัตโนมัติเนื่องจากมันอืดท้องอิ่มท้องนะคะก็จะเป็นกลไกการออกฤทธิ์ของยาจริงๆยาไม่ได้ไปออกฤทธิ์เพิ่มการเผาผลาญพลังงานแต่อย่างใดนะคะอยู่กับการทานที่น้อยลงต่างหากการที่เราทานได้จำกัดความอยากเราจำกัดทำให้เราทานน้อยลงพอเราทานน้อยลงปุ๊บนะคะร่างกายก็จะนำไขมันหรือว่าโปรตีนหรือว่าอาหารส่วนเกินที่เราเก็บไว้ในร่างกายเนี่ยออกมาเผาผลาญอันนี้เป็นผลพลอยได้นะคะแต่ว่ายาไม่ได้ออกฤทธิ์ในการเพิ่มการเผาผลาญโดยตรงค่ะคำถามที่2นะคะอันที่2นะความเข้าใจผิดที่เจอนะคะเพื่อนๆก็บอกว่าฉีดยาตัวนี้นะคะไม่ต้องทำอะไรเลยฉีดสวยๆแล้วก็ผอมได้นะอันเนี้ยเจอบ่อยมากนะคะในคนไทยอาจจะเพราะว่าตัวนิสัยของคนไทยเรานะคะก็จะชอบเชื่อโฆษณาที่บอกว่าแค่ฉีดก็ผอมแล้วแค่กินก็ผอมแล้วหรือว่าเชื่อโฆษณาที่อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเพื่อนเคยเห็นป่ะที่แบบกินอาหารที่แบบไม่ดีมากๆเลยเป็นจานใหญ่ๆนะคะกินแล้วก็กินยาสักตัวหนึ่งตามนะคะโฆษณาขายยานะคะกินเข้าไปตามแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดูสิเรากินอะไรก็ได้เราไม่ต้องจำกัดอาหารเราแบบกินทุกอย่างทุกสิ่งได้แล้วก็กินยาตัวนี้แล้วเราก็ผอมเลยมันไม่มีจริงเพื่อนๆยาตัวนั้นมันไม่มีจริงค่ะเพราะว่ายานะคะของหมอเนี่ยยากลุ่ม GLP-1 นะคะเป็นยาที่ออกฤทธิ์ในการควบคุมความอยากนะคะแล้วก็ควบคุมทางเดินอาหารเพื่อนๆจะกินได้น้อยลงแน่นอนนะคะจะไปแบบกินอะไรก็ได้สิ่งใดก็ได้แล้วกินยาวิเศษมันไม่มีค่ะอย่าไปเชื่อเขานะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นนะคะกินยาตัวนี้ฉีดยาตัวนี้ก็ยังจะต้องคุมอาหารและจะต้องปรับอาหารให้ดีมากขึ้นนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราทานอาหารได้น้อยลงนะคะทำให้สารอาหารเราได้เนี่ยจำกัดแล้วสารอาหารแต่ละตัวนั้นเพื่อนๆมันก็จะมีประโยชน์ของเขาในการที่บำรุงร่างกายบำรุงสมองนะคะช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและต่างๆมากมายนะคะถ้าเพื่อนๆยังกินแล้วก็เลือกกินแต่ของที่ไม่ดีนะคะก็จะขาดสารอาหารไปโดยปริยายนะคะทำให้กล้ามเนื้อหายไปโดยปริยายรวมถึงหลายๆเคสนะคะที่ฉีดยาแต่กินสู้หรือว่ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยไม่ได้ตั้งใจปรับอาหารเลยเพื่อนๆน้ำหนักไม่ลงก็มีนะกินสู้กับยาก็มีเหมือนกันคือกินแบบกินแหลกเลยคือกินแล้วอ้วกกินแล้วแน่นกินแล้วจุกก็กินไปเรื่อยๆก็มีก็ใช้ยาไม่ได้ผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ยาวิเศษนะคะเพื่อนๆถ้าจะเอาแบบเหมือนในนิยายที่แบบเป็นยาวิเศษแล้วปิ้งสวยเลยเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนิสัยเลยมันไม่มีค่ะมันไม่ได้ปรับปุ๊บมันจะหายเลยภายในเดือน2 เดือนถูกไหมคะก็ต้องใช้เวลาใช้ความตั้งใจซึ่งยาตัวนี้มันช่วยในเรื่องของ food noise มันช่วยทำให้ความอยากความรู้สึกทรมานในการปรับอาหารปรับนิสัยเราลดลงทำให้เราปรับง่ายขึ้นมันเป็นตัวช่วยเท่านั้นเพื่อนๆไม่มีทางลัดไม่มีแบบว่าฉีดแล้วไม่คุมอาหารซึ่งถ้าฉีดแล้วเพื่อนๆไม่คุมอาหารนะคะสุดท้ายพอหยุดยาปุ๊บกลับมาเละเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กลับมาน้ำหนักขึ้นเร็วมาก ข้อเข้าใจผิดอันที่3ก็คือฉีดแล้วพอน้ำหนักลงแล้วน้ำหนักเนี้ยจะดีตลอดไป
นะคะน้ำหนักเราจะปกติตลอดไปนะเพราะว่ายาในโลกนี้ทุกตัวที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักนะคะถ้าคุณไม่ปรับวินัยเลยไม่ปรับชีวิตไม่ปรับอาหารสุดท้ายถ้าหยุดยาปุ๊บเสียงสะท้อนมันจะกลับมาแล้วเพื่อนๆไอ้ที่เพื่อนๆอยากกินไก่ทอดมันฝรั่งทอดอะไรแบบเนี้ยมันจะกลับมาและถ้าเพื่อนๆไม่มีวิธีการในการสอนร่างกายสอนสมองให้หยุดคิดสิ่งนั้นหยุดจัดการสิ่งนั้นไม่มีวิธีการปรับนิสัยของเพื่อนๆนะคะเมื่อหยุดยาปุ๊บสิ่งเหล่านี้มันขึ้นมันดังกระหึ่มอะเราจะกลับไปกินเราจะกลับไปเริ่มต้นกินนิดนึงแล้วก็เริ่มติดเพลินแล้วระบบการให้รางวัลในสมองก็จะกลับมาอีกแบบจากตอนที่ฉีดยากินแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเท่าเดิมเพื่อนๆหลายๆคนจะเป็นนะคะคือจากที่กินของอย่างเงี้ยเช่นของหวานกินปุ๊บโอ้โหหวานจังเลยแฮปปี้มีความสุขรู้สึกอารมณ์ดีความแบบ reward circuit หรือว่าวงจรการให้รางวัลในสมองตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะเบาลงแต่พอหยุดยาปุ๊บวงจรให้รางวัลในสมองเนี่ยมันจะกลับมาทำงานเก่งมากเพื่อนๆหยุดยาปุ๊บเนี่ยแล้วหลังจากที่ไม่ได้กินมานานแล้วกลับมาทานจะรู้สึกว่าหุยอร่อยมากแบบโหยหารสชาตินี้ที่หยุดกินมานานเพื่อนๆก็จะกลับไปกินอาหารที่ทำให้เพื่อนๆน้ำหนักเกินเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่ได้เลยคือเพราะฉะนั้นนะคะส่วนใหญ่เราไม่ว่ายาตัวไหนในโลกนี้นะคะที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักลดปุ๊บน้ำหนักมักจะกลับมาแต่ไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่คนนะคะคือน้ำหนักนะคะบางคนลดไปนะคะ 20% นะคะแต่พอหยุดยาปุ๊บในปีแรกมันจะค่อยๆขยับน้ำหนักเนี่ยที่หายไป 20% เนี่ยกลับมา 10% ในปีแรกนะคะเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พึ่งแต่ยาอย่างเดียวระหว่างที่ฉีดยาเนี่ยเป็นช่วงที่เพื่อนๆจะต้องปรับวิถีชีวิตจะต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงที่เราจะได้เลือกอาหารที่ดีขึ้นจะต้องทานโปรตีนมากขึ้นจะต้องทานผักเยอะขึ้นทานเนื้อสัตว์ทานแคลอรี่น้อยลงนะคะทานอาหารส่วนเกินอาหารแปรรูปลดลงพวกนี้นะคะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก่อนที่จะหยุดยาเพราะฉะนั้นถ้าหยุดยาแล้วนะคะแล้วไม่ปรับอะไรเลยมันกลับมาขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เคยคุยไปแล้วนะว่ามีวิธีอะไรบ้างที่ช่วยในการลดการโยโย่หรือการกลับมาของน้ำหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับอาหารปรับนิสัยการออกกำลังกายนะคะเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะช่วยการป้องกันการที่น้ำหนักกลับมานะคะข้อ4นะคะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะบอกว่ารู้สึกว่าลดน้ำหนักไม่ทันใจหมอตอนนี้แบบน้ำหนักเยอะมากไม่ไหวแล้วอยากจะกลับไปน้ำหนักดีขึ้นเร็วๆอยากจะแบบหายจากเบาหวานอยากจะให้ไขมันดีนู่นนี่นั่นอยากจะให้มันเร็วโดยการปรับเพิ่มยาขึ้นนะคะที่หมอเจอคือเจอจากคลินิกข้างนอกคือไม่ใช่คลินิกด้วยไปแอบซื้อทางไหนก็ไม่รู้นะคะซึ่งจริงๆมันผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ได้ยามาแล้วก็ปรับยาเองแล้วก็เบิ้ลโดสยาเร็วมากคือปรับขึ้นเร็วมากนะคะการที่เพิ่มยาขึ้นเร็วๆนะคะนะคะมันจะทำให้เพื่อนๆดื้อยาเร็วนะคะมันจะทำให้เข้าสู่ภาวะจุดสมดุลของการปรับของร่างกายเนี่ยเร็วทำให้ร่างกายเริ่มดื้อเริ่มแบบต่อต้านการลดน้ำหนักนะคะและเพื่อนๆหลายคนจะได้ผลข้างเคียงในการมีปัญหาเรื่องทางเดินอาหารด้วยนะคะหมอมีน้องที่ไปฉีดยามาแล้วก็อ้วกแบบอ้วกเยอะมากอ้วกจนค่าไตนะคะขึ้นจนต้องมานอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือก็มีหรือบางคนอ้วกจนแบบกลัวการให้ยาไปเลยก็มีนะคะอันนี้ส่วนใหญ่เป็นจากการปรับโดสยาขึ้นเร็วเกินไปซึ่งโดสมาตรฐานนะคะก็จะเป็นโดสพื้นฐานที่บริษัทยาเขาแนะนำมาแล้วนะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงนะคะในแต่ละเคสหมอก็จะดูว่าหลายๆเคสเนี่ยใช้โดสน้อยมากๆเลยก็ได้ผลดีมากนะคะก็จะไม่ปรับโดสขึ้นหรือบางคนใช้แค่ครึ่งโดสของโดสที่เขาแนะนำด้วยซ้ำนะคะก็ได้ผลดีเพราะฉะนั้นนะคะจะต้องดูเป็นเคสนะคะไม่ควรจะปรับยาเองแล้วก็ไม่ควรจะเชื่อนะคะคนอื่นนะคะปรับพร้อมเพื่อนเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแนะนำว่าใช้ยาภายใต้การดูแลของหมอนะคะจะปลอดภัยกว่าข้อเข้าใจผิดอันที่5คือเป็นสายแบบไม่ออกกำลังกายอาหารบางคนก็ปรับบ้างไม่ปรับบ้างนะคะและส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกกำลังกายเพราะว่าชีวิตเร่งรีบมากนะข้อ5ก็คิดว่าการปักปากกาไปแล้วให้ยาตัวนี้ไปแล้วนะคะลดน้ำหนักสบายมากไม่จำเป็นต้องเข้ายิมอีกแล้วจริงๆไม่ใช่นะเพื่อนๆการออกกำลังกายยังสำคัญอยู่มากๆเพราะการออกกำลังกายนะคะจะช่วยให้กล้ามเนื้อของเพื่อนๆเนี่ยยังคงไว้นะคะช่วยรักษากล้ามเนื้อไว้แล้วก็เสริมสร้างการเพิ่มกล้ามเนื้อซึ่งจะช่วยป้องกันในการเกิดโยโย่หลังหยุดยาได้ยาวๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะต้องทานโปรตีนให้เพียงพอคู่กับการออกกำลังกายนะคะเพราะถ้าเพื่อนๆทานโปรตีนไม่พอนะคะแล้วฉีดยาตัวนี้นอกจากน้ำหนักที่ลดนะคะจะลดไขมันส่วนเกินแล้วนะคะซึ่งเป็นอันที่เราอยากได้เขาก็จะไปลด
โปรตีนนะคะซึ่งโปรตีนอยู่ที่ไหนก็คือไปตามกล้ามเนื้อต่างๆนะคะก็จะเห็นหลายๆคนที่มีความแบบแขนหรือว่าหน้าท้องนะคะหรือขาเนี่ยย้วยนะคะเนื่องจากกล้ามเนื้อเนี่ยหายไปเยอะกินโปรตีนไม่พอและไม่ออกกำลังกายนะคะซึ่งไม่อยากจะให้เกิดกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ไปออกกำลังกายนะคะทานโปรตีนให้ได้ 1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อกิโลต่อวันนะคะก็พยายามทานโปรตีนที่มีประโยชน์ข้อ 6อีกอันนึงเป็นความเข้าใจผิดที่เพื่อนๆบอกว่ามันเป็นยาฉุกเฉินแล้วก็ใช้สั้นๆนะคะหมอเจอเคสที่แบบหมอคะจะแต่งงานอีก2เดือนลดยังไงก็ไม่ลงขอฉีดยาอัพไปเลยค่ะหมอใส่เต็มที่หมอก็จะแนะนำว่ามันไม่โอเคเพราะว่าการลดน้ำหนักเป็นการวิ่งมาราธอนคือเป็นการปรับนิสัยระยะยาวปรับให้เราอยู่กับวิถีชีวิตใหม่ที่สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะเป็นสุขภาพที่ดีมากขึ้นไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นที่ปักยาอัดยาเต็มที่แล้วน้ำหนักลดแล้วพอใจเพราะสุดท้ายมันโยโย่หมดนะคะแล้วก็ไม่ดีอะไรไม่มีข้อดีเลยมีแค่เสียเงินอย่างเดียวนะคะแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์กับสุขภาพด้วยนะคะมีหลายเคสที่ขอว่าหมอคะฉีดยาแค่เดือนเดียวนะก็จะแนะนำว่าจริงๆยากลุ่มนี้เป็นยาที่ในงานวิจัยนะคะที่เขาใช้กันนะเขาใช้กันเป็นปีเพื่อนๆหลายๆเคสที่ใช้กันหลายปีด้วยซ้ำแล้วค่อยๆถอยยานะคะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะการที่คนเรามันจะมีน้ำหนักที่เกินได้นะคะนอกจากกรรมพันธุ์นอกจากอะไรแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยด้วยไม่ว่าจะการทำงานดึกความเครียดการไม่ออกกำลังกายดู Netflix ดู YouTube โดยที่ไม่เดินไปไหนนะคะแล้วก็นิสัยการกินด้วยซึ่งเพื่อนๆจะปรับภายใน1 เดือนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะการที่เราจะปรับอะไรให้เป็นความเคยชินเป็นนิสัยไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้อง 2-3 เดือนนะสอนสมองเราให้เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่เนี่ยใช้เวลานานมากนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่คิดว่าฉีดเดือนเดียวแล้วก็น้ำหนักลดเร็วๆลดพอใจแล้วอ่ะอย่าเลยค่ะเพราะว่าฉีดแล้วสุดท้ายท่านลดหรือหยุดยานะคะแล้วก็ไม่ปรับนิสัยมันกลับมาหมดนะอันที่7นะคะมีคนไข้ที่ไปได้ยินมาว่าฉีดยาตัวนี้แล้วเกิดมะเร็งนะคะจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันเป็นจากงานวิจัยนะเพื่อนๆงานวิจัยในส่วนของมะเร็งเนี่ยคือขั้นตอนการผลิตยานะคะการที่ได้ยามาตัวหนึ่งแล้วได้ฤทธิ์ในการลดน้ำหนักนะคะเขาก็จะมีขั้นตอนในการไปทดสอบนะคะความปลอดภัยก่อนที่จะนำมาขายออกสู่ตลาดนะคะซึ่งมีขั้นตอนย่อยๆเยอะมากนะคะซึ่งขั้นตอนหนึ่งในนั้นนะคะเป็นการใช้กับสัตว์ทดลองนะคะซึ่งสัตว์ทดลองนะคะของยาตัวนี้ที่เขาใช้ก็คือเป็นหนูนะคะเจ้าหนูตัวน้อยนะคะในการฉีดยาตัวนี้เข้าไปแล้วดูผลนะคะไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักอาหารส่วนประกอบต่างๆนะคะแล้วก็ผลข้างเคียงด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็เลยเอายาตัวนี้มาทดสอบในคนนะคะก็ไม่ได้พบว่าสัมพันธ์กับมะเร็งไทรอยด์แต่อย่างใดนะคะสรุปก็คือหลักฐานในคนยังไม่มีนะคะว่าทำให้เกิดมะเร็งมีแค่หลักฐานในหนูซึ่งเราเป็นคนละสายพันธุ์กันแต่เราก็กลัวและเราก็กังวลไว้ก่อนเพราะฉะนั้นนะคะทุกเคสที่ใช้ยาตัวนี้หมอมูลก็จะซักเลยว่ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งไทรอยด์หรือเปล่าเป็นมะเร็งชนิดไหนถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิดพิเศษตัวเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะก็จะไม่ใช้ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเจอเลยนะคะว่าจะเกิดมะเร็งชนิดนี้หรือว่าฉีดไปแล้วจะเกิดมะเร็งชนิดนี้นะคะแต่แน่นอนนะคะยาหลายๆตัวหรือว่าการเกิดมะเร็งเนี่ยมันเป็นการศึกษาที่ระยะยาวแล้วก็จะต้องเฝ้ามองต่อไปนะคะแต่ณปัจจุบันยังไม่ได้พบว่ายาตัวนี้เกี่ยวข้องกับมะเร็งแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดมีหลักฐานอื่นๆนะคะในอนาคตก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะก็ยังใช้กันตามปกติแล้วก็ไม่ถูกแบนนะคะถ้าเมื่อไหร่ยาตัวนี้ถูกแบนด้วยเรื่องมะเร็งนะคะก็หมอมนก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะในความกังวลของเรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นที่น่ากังวลแต่ใดนะคะมีแค่หลักฐานในหนูเท่านั้นแต่ว่ายังไม่มีหลักฐานการใช้ในคนในวงกว้างค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะมีเพื่อนนะคะไปอ่านพาดหัวในข่าวในต่างประเทศนะคะบอกว่าฉีดยาตัวนี้ห้ามฉีดแล้วตาบอดอันนี้เป็นเศษเสี้ยวของความจริงนะคะจะมาเล่าขยายให้ฟังว่าที่ฉีดแล้วตาบอดเนี่ยที่มีปัญหาทางตาไม่ใช่ตาบอดด้วยนะมีปัญหาทางตาก็คือเป็นเคสที่ส่วนใหญ่เป็นเบาหวานนะคะซึ่งเวลาเป็นเบาหวานนะคะน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดไตหลอดเลือดสมองและหนึ่งในนั้นคือหลอดเลือดตานะคะการที่เส้นเลือดมันเปราะมันแตกง่ายอยู่แล้วเนื่องจากเป็นเบาหวานนะคะเขาสะสมโรคมาแล้วทำให้เส้นเลือดของเขาเนี่ยไม่เหมือนคนปกติหลายๆครั้งทำให้เส้นเลือดที่มันค่อนจะมีปัญหาอยู่แล้วอะค่ะแล้วน้ำตาลมันเปลี่ยนเร็วจนเกินไปเนี่ยทำให้เส้นเลือดที่เปราะอยู่แล้วเนี่ยมีปัญหาต่อทำให้เกิดปัญหาเส้นเลือดในตานะคะในคนไข้เป็นเบาหวานได้เพิ่มขึ้นนะคะในระยะแรกเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆหนึ่งไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะไม่ได้มีเรื่องของเส้นเลือดที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาตรงนี้ก็ไม่ได้
แตกต่างจากคนอื่นที่ไม่ได้มีโรคเหล่านี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานแล้วก็คุมไม่ดีมากๆแล้วเริ่มยาตัวนี้อันนี้จะต้องระวังว่าถ้าเริ่มโดสเยอะเกินไปหรือเพื่อนๆตอบสนองดีเกินไปแล้วก็ลดน้ำหนักเร็วๆหรือลดเบาหวานเร็วๆในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเส้นเลือดตาผิดปกติได้นะคะแต่ในระยะยาวเราเนี่ยการให้ยาในกลุ่มนี้หรือยาในการกลุ่มลดเบาหวานนะคะก็ยังได้ประโยชน์ระยะยาวในการลดปัญหาเส้นเลือดต่างๆรวมถึงเส้นเลือดตาในระยะยาวด้วยนะคะยังไงก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอนค่ะก็เนื้อหาวันนี้นะคะสั้นๆก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปากกาลดน้ำหนักนะคะสรุปแล้วนะคะปากกาลดน้ำหนักนะคะช่วยเป็นตัวช่วยนะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ยปรับนิสัยนะคะแล้วก็ทั้งลดเสียงในหัวนะคะทำให้เรารู้สึกอยากน้อยลงนะคะในการกินอาหารที่มันไม่ดีแล้วทำให้เลือกอาหารที่สุขภาพดีได้ง่ายและจะต้องทำคู่ไปกับการปรับอาหารออกกำลังกายนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองให้ดีนะคะกินอาหารให้ครบ5 หมู่ด้วยนะคะกินโปรตีนที่เพียงพอกินวิตามินต่างๆจากพืชผักต่างๆให้เพียงพอด้วยนะคะแล้วก็เลือกอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะไม่ใช่จะฉีดยาอย่างเดียวหวังพึ่งแต่ยาอย่างเดียวอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอนนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะใครที่ฉีดยาอยู่นะคะก็จะรู้แล้วก็มีความกังวลน้อยลงในการใช้ยาให้ถูกต้องตามคำแนะนำของแพทย์นะคะใครที่จำเป็นจะต้องเริ่มยานะคะก็จะต้องปรึกษาคุณหมอนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะปลอดภัยในการควบคุมดูแลน้ำหนักของเพื่อนๆค่ะ